สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่เหรียญวรลาโภวัดอรัญญบรรพตจังหวัดหนองคายด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องฝึกจิตเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นเรามาฟังหลวงปู่เหรียญท่านเทศสอนด้วยกันครับต่อไปพึงพากันตั้งใจ การฝึกตนเนื่องชื่อว่าเป็นสิ่งจำเป็น เนื่องจากว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นไปด้วยการกระทำหมายความว่าความสุขความเจริญทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เพราะการกระทำแม้แต่สิ่งที่ไม่มีวิญญาณเช่นต้นไม้ไม้ดอกไม้ผลต่างๆหมดนี้นะที่มันจะมีผลดกได้มีรสหวานมีสีสันงดงามต่างๆก็อาศัยที่คนเราเนี่ยตกแต่งอาศัยวิทยาศาสตร์เข้าช่วยผสมประสานกันไปมันถึงได้มีคุณภาพดีขึ้นกว่าธรรมชาติมันอันนี้เราเห็นได้ชัดๆอยู่ในปัจจุบันนี้นะให้พากันเข้าใจไอ้คนเรามันก็เหมือนกันกับธรรมชาติภายนอกกันแหละเหมือนกับไม้ดอกไม้ผลนะถ้าเราจะปล่อยตัวเองให้อยู่ตามธรรมชาติไม่ได้ฝึกตนให้มีสติมีปัญญาเฉลียวฉลาดขึ้นกว่าเก่าเช่นนี้มันก็ไม่ดีขึ้นได้ไม่เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปได้แล้วก็ไม่มีความสุขขึ้นกว่าเดิมความสุขกายก็ต้องรู้จักรักษาร่างกายอันนี้สิ่งใดที่มันจะนำโรคภัยไข้เจ็บมาก็อย่าไปเอามาใส่มันเพราะร่างกายนี้เป็นอยู่ด้วยปัจจัยสี่โดยเฉพาะเรื่องอาหารถ้าหากว่าไปเอาอาหารสิ่งที่ไม่ถูกกับธาตุมาหล่อเลี้ยงมันไอ้ร่างกายนี่มันก็ทรุดโทรมไปง่ายเหมือนอย่างที่เขาใส่ปุ๋ยต้นไม้ต่างๆหมดนั่นนะถ้าปุ๋ยที่ไม่ถูกกับเรื่องของมันไม้ชนิดนั้นมันจะไม่งามขึ้นได้เท่าที่ควรเลยเขาย่อมมีเครื่องหมายของปุ๋ยไว้ปุ๋ยชนิดนี้ใส่ต้นไม้ชนิดนั้นจึงจะงอกงามปุ๋ยชนิดนี้ใส่ต้นไม้อย่างนั้นถึงจะได้หมากได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยเขามีเป็นสูตรไว้อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละการที่บุคคลเรานี่จะบำรุงร่างกายนี้ให้เป็นปกติอยู่ได้ก็ต้องรู้จักเลือกอาหารอันใดมันแสลงกับโรคภัยในร่างกายของตัวเองก็ไม่รับประทานมันรับประทานแต่อาหารที่มันถูกกันเมื่อรับทานเข้าไปแล้วทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าแข็งแรงขึ้น
โรคภัยไม่เบียดเบียนอย่างนี้นะ อย่างเช่นของเสพติดให้โทษต่างๆหมู่เนี่ยมันล้วนตั้งแต่เป็นสิ่งที่ทำลายสุขภาพทางร่างกายทั้งสุขภาพจิตใจด้วยให้เสื่อมโทรมลงไปเช่นนี้ก็ไม่ควรบริโภคมันถ้าบริโภคออกมาแล้วก็ควรหาหนทางทิ้งมันไปสละมันไปผู้รักชีวิตของตัวเองหวังว่าจะทนุถนอมร่างกายอันนี้ไว้เพื่อประกอบกุศลคุณงามความดีให้ได้มากที่สุดในชีวิตนี้อย่างนี้แล้วก็มันจะต้องเว้นสิ่งที่มันให้โทษต่อร่างกายดังกล่าวมานั้นสิ่งใดมันให้คุณก็จึงค่อยบริโภคมันทางจิตใจก็ต้องเลือกอารมณ์ที่ควรระลึกและไม่ควรระลึกอารมณ์ใดที่เมื่อนึกถึงแล้วมันทำให้เกิดราคะโทสะโมหะขึ้นมาเราก็ต้องกำหนดละอารมณ์อันนั้นอย่าไปส่งเสริมมันอารมณ์ของจิตเมื่อจิตนึกถึงอารมณ์นั้นเรื่องนั้นทำให้ราคะเบาบางลงโทสะเบาบางลงโมหะเบาลงต้องมันระลึกอารมณ์อันนั้นบ่อยๆอันกรรมฐานทั้งสองอย่างนะสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนั่นถ้าจะว่าโดยตรงแล้วก็คือเป็นอารมณ์ของจิตนั่นเองอารมณ์ของจิตทำให้จิตนั้นมีกำลังแห่งความสงบระงับเข้มแข็งขึ้นถ้าได้อารมณ์อันนั้นแล้วนะมันเป็นอย่างนั้นทำให้จิตเฉลียวฉลาดขึ้นกว่าเดิมนี่พระพุทธเจ้าเท่านั้นทรงรู้อารมณ์ต่างๆเหล่านี้ทรงจัดสรรไว้ให้พุทธบริษัททั้งหลายฝึกจิตใจของตนให้มั่นอยู่ในอารมณ์เหล่านี้ก่อนไปก่อนในเมื่อยังไม่รู้แจ้งในธรรมของจริงหรือว่ายังละอุปทานไม่ได้อย่างนี้นะก็ต้องถือเอากรรมฐานเหล่านี้เป็นอารมณ์พระพุทธองค์ทรงแสดงกรรมฐานไว้สำหรับให้จิตใจนั้นยึดเหนี่ยวเอาเป็นเครื่องอยู่เป็นที่เพ่งพินิจแทนจิตใจที่คิดไปในอารมณ์ที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆอันเป็นทางแห่งความทุกข์ความเดือดร้อนใจต่างๆหมู่นั้นนะนี่มันมีอารมณ์ที่เราควรจะเลือกเฟ้นในโลกสันนิวาตอันนี้นะแต่เมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่ได้ทรงแสดงไว้อย่างนี้คนไม่รู้จักเลือกไม่รู้จักพิจารณาเพ่งพินิจว่าแต่เรื่องใดมันเข้ามาสู่มโนทวารรับเอาทั้งนั้นเลยเรื่องที่น่ารักเข้ามาสู่ก็หลงรักหลงใคร่ไปเรื่องที่น่าเกลียดน่าชังมาถึงเข้าก็หลงเกลียดหลงชังไปโกรธไปอย่างนี้นะมันรู้จักเลือกมันรู้จักละคนธรรมดาทั่วไปผู้ที่ได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเท่านั้นละบัดนี้จึงได้มีสติสัมปชัญญะเพ่งเข้าไปควบคุมจิตไว้ให้มันเลือกคิดตั้งแต่อารมณ์ที่ทำให้กิเลสมันเหือดแห้งไปมันมีอยู่นี่
เช่นความรักสวยรักงามอย่างนี้เนี่ยมันมีเป็นพื้นของจิตใจมาแต่อเนกชาตินู่นก็เพราะเราไม่ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือไม่ได้ปฏิบัติตามนี่แหละถึงตกเป็นทาสแห่งความรักความใคร่มาในสงสารนี้บางทีก็ไปทำบาปกรรมอันชั่วช้าลามกเพราะความรักเป็นเหตุทำให้ไปตกนรกอบายภูมิอยู่มันก็ไม่รู้ว่ากี่ชาติกี่ภพมาแล้วแต่เราระลึกชาติหนหลังไม่ได้เฉยๆถ้าระลึกชาติหนหลังได้เราจะรู้ว่าชาตินั้นจะไปตกนรกชาตินั้นไปสวรรค์ชาตินั้นมาเกิดเป็นมนุษย์ชาตินั้นไปเกิดเป็นสัตว์ดิเรกชันอะไรอย่างนี้ก็เหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงระลึกชาติหนหลังได้นั้นแหละอำนาจแห่งการท่องเที่ยวมาในสงสารมันนานแสนนานอารมณ์ของจิตนี่มันก็เปลี่ยนแปลงเรื่อยไปไม่คงที่อารมณ์ของจิตนี่แหละเป็นตัวกรรมท่านเรียกว่ามโนกรรมเมื่อบุคคลไม่รู้จักเลือกเฟ้นแล้วก็กรรมดีก็ทำกรรมชั่วก็ทำอย่างนี้นะมันก็เลยต้องได้รับผลทั้งสองอย่างทั้งสุขทั้งทุกข์คลุกเคล้ากันไปดังนั้นน่ะเมื่อพระพุทธเจ้าอุบัติบังเกิดขึ้นในโลกแล้วพระองค์จึงได้คัดเลือกจัดสรรกรรมฐานอันเป็นฆ่าศึกแก่กิเลสอันเป็นเครื่องระงับกิเลสให้พุทธบริษัททั้งหลายได้ฟังและได้จำเอาไปเป็นอารมณ์ของจิตบัดนี้อสุภะความไม่สวยไม่งามธรรมชาติมันมีอยู่ในกายนี้แล้วแต่อาศัยกิเลสตัณหามันผลักดันจิตใจไม่ให้คิดไม่ให้เพ่งพินิจมันทำให้จิตเพ่งเล็งไปในรูปที่สวยๆงามๆที่โลกเขาสมมุติว่าสวยงามนั่นแหละลักษณะของกิเลสตัณหามันจะไม่ยอมให้จิตใจสงบอยู่ภายในได้มันจะปั่นจิตให้อยากให้หิวในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอยู่อย่างนั้นแหละก็เพราะมันสำคัญว่าสวยว่างามนี่เองนะบัดนี้เมื่อเรามาเพ่งดูร่างกายอันภายในนี่เห็นแจ้งประจักษ์ว่าไม่สวยไม่งามแล้วมันก็ต้องเห็นรูปเสียงภายนอกนั่นว่าไม่สวยไม่งามเหมือนกันนะเพราะมันมีสภาพเหมือนกันนี่ไม่แตกต่างกันเลยรูปใดๆก็ดีจะเป็นอิทธิภาวะปุริสภาวะก็ดีเหมือนกันหมดปรุงแต่งขึ้นด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเหมือนกันแล้วก็เป็นอยู่ได้ด้วยอาหารของโสโครกโสกปรกเหมือนกันดูแต่อาหารอันเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงร่างกายอันนี้นะมันก็โสโครกโสกปรกอย่างไรเราก็รู้กันอยู่แล้วโดยอาศัยที่รับประทานเข้าไปในกระเพาะในท้องแล้วอวัยวะภายในมันต้องหุ้มห่อไว้ไม่ให้ส่งกลิ่นออกมาภายนอกเท่านั้นเองแต่มันก็ส่งออกมาเป็นครั้งเป็นคราวมันส่งออกมาแต่ละทีนั่นก็มีกลิ่นเนี่ยไม่สวยงามเลยนั่นเองอย่างนี้แหละความจริงมันมีอย่างนี้แต่ว่าจิตไม่ยอมคิดไม่ยอมรับรู้ไปดูตั้งแต่ผิวนอกเพ่งดูแต่ผิวนอกแต่การตกแต่งเท่านั้นว่าสวยว่างามหลงสมมุติหลงบัญญัติจิตใจจึงได้แปรปรวนเป็นนักบวชก็บวชอยู่ไปไม่ได้ถ้าปล่อยใจให้
พ่งเล็งออกไปภายนอกดึงเอาความรักความใคร่เข้ามาไว้ในใจบวชอยู่ก็บวชไปไม่ได้ต้องสึกออกไปแสวงหาสิ่งที่ตนรักใคร่พอใจถ้าเป็นคฤหัสถ์ก็เป็นคนหลายใจไม่เป็นคนใจเดียวไม่รักเดียวอาศัยตัณหาตนเองไปส่งเสริมตัณหาให้มากมายมันจะเกิดความรักขึ้นหลายแง่หลายมุมรูปเสียงทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยงเมื่อได้รูปนี้มาชมเชยแล้วเมื่อมองเห็นรูปนี้ชำรุดทรุดโทรมไปเห็นรูปใหม่ขึ้นมาใหม่ๆก็เกิดความรักความใคร่ขึ้นมาอยากได้นี่พิจารณาดูความรักความใคร่ไม่มีสิ้นสุดจริงๆเพราะรูปทั้งหลายมันเกิดขึ้นมาแล้วรูปนี้เกิดขึ้นมาแปรปรวนแตกดับไปรูปใหม่ก็เกิดขึ้นมาแทนเหมือนอย่างหน่อไม้ที่แรกเกิดเมื่อมันเกิดมาทีแรกมันก็ดูสวยงามดีอย่างนี้แหละขั้นเมื่อมันเจริญวัยขึ้นไปแล้วมันมีใบมีกิ่งมีแขนงออกไปแล้วมันก็ดูไม่สวยไม่งามเหมือนอย่างมันเป็นหน่ออยู่นานเข้าก็แก่เข้าไปก็ร่วงโรยลงชั้นใดรูปกายของคนเราเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นเลยความจริงมันมีอย่างนี้แต่แล้วจิตมันไม่ยอมรับความจริงเหล่านี้มันสำคัญอยู่ตรงนี้เองถ้าบุคคลมาเพ่งพินิจพิจารณาค้นหาความจริงของรูปกายอันนี้บ่อยๆอยู่แล้วไอ้ความรู้จริงอย่างว่านี่มันก็เกิดขึ้นในใจของผู้นั้นเลยว่าความจริงของรูปนี่เป็นอย่างนั้นจริงๆไม่มีอะไรสวยงามเพราะแต่อาหารที่มาหล่อเลี้ยงรูปนี่ก็ไม่สวยไม่งามแล้วจะให้รูปนี่มันสวยงามไปได้อย่างไรเมื่ออาหารมันมีกลิ่นเหม็นทิ้งไว้นานมันก็เกิดกลิ่นเหม็นขึ้นมาอย่างนี้แล้วจะให้รูปนี่มันกลิ่นหอมได้ยังไงก็ยังว่ารูปกายนี่มันเป็นอยู่ด้วยอาหารอย่าว่าแต่สิ่งที่มีจิตวิญญาณครองเลยสิ่งที่ไม่มีจิตวิญญาณครองเช่นต้นไม้ใบหญ้าทั้งหลายพวกนี้มันก็เป็นอยู่ด้วยอาหารเหมือนกันเนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลมอย่างนี้มันก็มีธาตุดินธาตุน้ำเราเป็นอาหารธาตุไฟธาตุลมหมดนั่นนะเป็นอาหารหล่อเลี้ยงไว้มันจึงค่อยเจริญเติบโตขึ้นได้และทรงลำต้นไว้ได้รูปร่างกายนี่ก็เหมือนกันอย่างนั้นฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายอย่าไปปฏิเสธความจริงเหล่านี้เราต้องเอาความจริงมาว่ากันต้องน้อมจิตลงเพื่อรู้ความจริงอย่าไปน้อมจิตไปเพื่อหลงไหลไปตามไอ้เรื่องที่ไม่จริงเพราะเราหลงมามากแล้วนับชาติไปถ้วนแล้วที่ท่องเที่ยวมาในสงสารนี่หลงรักหลงชังในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสนานาประการในโลกสันนิวาตอันนี้มันหลงกันมาพอแรงแล้วแต่คนลองไม่รู้ตัวเฉยๆหรอกถ้ารู้ตัวได้ตื่นตัวได้แล้วมาทำความเพียรเพ่งพินิจเข้าไปภายในก็ย่อมความจริงอันนั้นย่อมปรากฏขึ้นเมื่อความจริงปรากฏขึ้นอย่างนั้นมันก็จะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมาไม่มากก็น้อยแถมยังมองเห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของร่างกายด้วย
ไม่ใช่แต่เพราะร่างกายไม่สวยไม่งามนั้นอย่างเดียว ทั้งไม่เที่ยงแท้แน่นอนด้วย แต่ถ้าหากว่าร่างกายนี่นะมันไม่สวยไม่งาม แต่มันเที่ยงมันยั่งยืน มันก็ยังชั่วนะมันก็ยังไม่ทำให้จิตใจที่อาศัยอยู่นี่เป็นทุกข์เดือดร้อนเท่าไหร่นักเพราะมันยั่งยืนนี้มันไม่แปรผันไม่แตกไม่ดับ เมื่อจิตได้มาอาศัยร่างอันนี้อยู่แล้ว มันก็ทำให้อาศัยได้อยู่ไปนาน โรคภัยก็ไม่เบียดเบียนอย่างนี้นะมันก็พออยู่พอยินดีกับร่างกายอันนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่ากฎธรรมดามันไม่ยอมให้เป็นต้องเข้าใจกฎธรรมดามันน่ะสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดาอย่างนี้ร่างกายสังขารของคนก็ดีของสัตว์ก็ดีมันก็มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาแต่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนี่มันเกิดขึ้นด้วยอาศัยธาตุสี่ดินน้ำไฟลมด้วยแล้วก็อาศัยกรรมดีกรรมชั่วที่ตนได้ทำเอามาแต่ก่อนนำดวงจิตวิญญาณมาเกิดในรูปอันนี้มาเกิดในธาตุสี่ดินน้ำไฟลมซึ่งเป็นธาตุของมารดาบิดาผสมประสานกันเข้าไปแล้วมีบุญกรรมบาปกรรมที่ตนทำมาแต่ก่อนมาตกแต่งตาหูจมูกลิ้นกายมือเท้าอวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหลายให้เกิดเป็นผู้เป็นคนมานี่ส่วนต้นไม้ใบหญ้านั้นมันเกิดด้วยอุตุธาตุคือเมื่อธาตุสี่มันพร้อมกันมีอยู่ตรงไหนในพื้นแผ่นดินอันเนี้ยมันก็เกิดขึ้นเลยแต่ถ้าหากว่าที่ไหนมันธาตุทั้งสี่นี้ไม่พร้อมมันก็เกิดไม่ได้เช่นมีแต่ธาตุดินขาดธาตุน้ำอย่างนี้นะมันก็เกิดไม่ได้อย่างนี้แหละก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุปัจจัยนำให้เกิดขึ้นทั้งนั้นเลยดังนั้นการภาวนาพระศาสดาจึงได้ทรงสอนให้เพ่งพิจารณาสภาวะธาตุดังกล่าวมานี่ให้เห็นทั้งอย่างรวบรัดทั้งอย่างพิสดารเพราะว่าถ้าพิจารณาโดยรวบรัดมันยังไม่สิ้นสงสัยบางทีนะถ้าได้พิจารณาแยกแยะออกไปเปรียบเทียบกันเข้าไปแล้วอย่างนี้นะมันจึงสิ้นสงสัยถ้าหากว่าการพิจารณารวบรัดตัดตอนเข้าไปมันสิ้นสงสัยได้พระองค์เจ้าก็จะไม่สั่งสอนให้พุทธบริษัทแยกแยะร่างกายสังขารนี่ออกไปเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยออกไปในสติปัฏฐานสี่นั่นทรงสอนไปถึงกับว่าเมื่อจิตวิญญาณออกจากร่างนี้แล้วเขาก็เอาขึ้นกองไฟเผาเอาไฟไหม้ลงเหลือแต่เท่ากับกระดูกแล้วเอากระดูกนั้นเข้าไปใส่ครกบดตำเอาจนละเอียดเป็นฝุ่นเป็นผงไปแล้ววันนี้ก็เอาซัดไปตามลมเลยวันนี้ลมพัดไปหายไปหมดเลยกระดูกก็ไม่เหลือแล้ววันนี้ในสติปัฏฐานนี่พระองค์เจ้าทรงสอนไว้ให้พิจารณาลงไปให้ถึงปานนั้นแหละก็เพื่ออะไรนะก็เพื่อที่จะเห็นว่ารูปทั้งหลายนี่เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เป็นก้อนไม่ใช่เป็นของเที่ยงของยั่งยืนอะไรเป็นของแตกของทำลายไปอย่างนั้นเมื่อจิตมันเห็นชัดในรูปส่วนที่เป็นรูปนี่แล้ว
มามันเป็นของแตกของดับของทำลายลงไปมันก็ต้องมองเห็นนามธรรมไปด้วยกันแหละเพราะนามธรรมอาศัยกายกับจิตนี้สัมผัสถูกต้องกันมันจึงเกิดเป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขึ้นมาเป็นอย่างนั้นถ้าหากว่าไม่พร้อมอย่างว่านี่นามธรรมก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดรู้กำหนดพิจารณาอย่าพากันประมาทการปฏิบัติตามธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านะมันเป็นหนทางพ้นทุกข์ได้จริงๆเมื่อพิจารณาเห็นละเอียดถี่ถ้วนลงไปอย่างนี้แล้วมันก็จะสรุปลงได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ควรถือมั่นเพราะมันไม่ใช่ของใครใครไม่มีกรรมสิทธิ์อยู่ในรูปในนามนี่เลยส่วนนามธรรมนี่เมื่อรูปแตกนามก็ดับเมื่อจิตอาศัยรูปนี่อยู่ไม่ได้เพราะรูปนี่มันชำรุดเต็มที่แล้วอย่างนี้นะนามธรรมอันนี้มันก็ดับไปเท่านั้นเองนะแต่ถ้าหากว่าเราไม่พิจารณาให้มันเห็นถี่ถ้วนอย่างนี้มันก็หลงเวทนาเมื่อทุกขเวทนาเกิดขึ้นจิตก็หวั่นไหวทั้งหวั่นไหวทั้งสะดุ้งหวาดกลัวต่อความตายทั้งหวั่นไหวด้วยทนได้ยากลำบากนั่นแหละจิตก็หลงสัญญาเมื่อสัญญาไปจำรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอะไรไว้แล้วจิตใจก็หลงยินดีหลงยินร้ายไปตามสัญญาอารมณ์เหล่านั้นหลงสังขารตนเป็นผู้คิดขึ้นคือดวงจิตนั่นแหละคิดถึงเรื่องราวต่างๆขึ้นมาแล้วจิตก็หลงยินดีหลงยินร้ายไปตามความคิดนั้นอย่างนี้นะหลงวิญญาณวิญญาณทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายมันเกิดความรู้สึกสัมผัสกับรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆเข้าแล้วจิตใจไม่ฉลาดไม่รู้เท่าก็หลงยินดีหลงยินร้ายไปตามอารมณ์เหล่านั้นเพราะว่าในโลกนี้มันเป็นโลกของสมมุติสมมุติว่าสวยสมมุติว่าขี้ร้ายสมมุติว่าน่ารักสมมุติว่าน่าเกลียดสมมุติว่าน่าเสียใจเศร้าโศกลำไรต่างๆหมดนี้นะมันสมมุติกันว่าเอาทั้งนั้นเลยอย่างนี้แหละเมื่อจิตไม่รู้เท่าสมมุติเหล่านี้แล้วจิตมันจึงได้แปรปรวนไปตามลักษณะอาการแห่งอารมณ์เมื่ออารมณ์ที่น่ารักมาถึงเข้าก็หลงรักหลงใคร่ไปเมื่ออารมณ์ที่น่าเกลียดน่าชังมาถึงเข้าก็หลงรักหลงเกลียดหลงชังไปเมื่อเรื่องที่น่าเศร้าโศกเสียใจมาถึงเข้าก็เศร้าโศกเสียใจไปจิตใจก็พลิกแพลงไปอยู่อย่างนี้มันไม่รู้มันไม่ฉลาดมันไม่ตั้งมั่นไม่ได้ฝึกให้ตั้งมั่นมันจึงไม่รู้ความจริงของสังขารทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วแปรปรวนแตกดับไปในโลกสันนิบาตอันนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละความจริงของโลกสันนิบาตอันนี้นะแม้ว่าจิตวิญญาณดวงนี้นะจะมาเที่ยวอาศัยอยู่ในรูปในโลกอันนี้จะกี่ชาติกี่ภพก็อยู่อย่างนี้แหละก็ไม่เที่ยงก็เป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากก็เป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวังอยู่เนี้ยจะเกิดมีรูปมีนามอันนี้มากี่ชาติกี่ภพ
อันจะได้พบกับความสมหวังยั่งยืนตลอดไปไม่มีเลยนั่นแหละเราจะได้พบแต่ความผิดหวังนะเกิดมาในโลกอันนี้นะให้พากันใช้ดุลยพินิจพิจารณาให้มันเห็นตามสภาพความจริงดังกล่าวมานี้แล้วจิตนี้มันจะได้เบื่อหน่ายต่อสิ่งแวดล้อมอยู่เนี่ยเมื่อเบื่อหน่ายแล้วมันก็คลายความกำหนัดยินดีเท่านั้นเองเนี่ยพอจิตมันคลายความกำหนัดยินดีออกไปแล้วมันก็หลุดพ้นไปได้มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะเมื่อมันหลุดพ้นไปได้ด้วยอำนาจแห่งอริยมรรคหรือด้วยอำนาจแห่งปัญญาอย่างนี้มันก็ไม่กลับมารักมาใคร่มาเกลียดชังรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสเหล่านั้นอีกต่อไปท่านเรียกว่าสมุจเฉทประหารเรียกว่าละได้โดยเด็ดขาดด้วยอำนาจแห่งอริยมรรคการที่มันจะละได้เด็ดขาดอย่างนั้นก็เพราะการเจริญบ่อยๆทำในใจบ่อยๆนี่แหละเนี่ยสำคัญนะพากันเข้าใจไว้ถ้าไม่ทำในใจบ่อยๆอย่างว่านี่แล้วมันจะละอุปทานนี่ไม่ได้เลยจะหลุดพ้นไปไม่ได้ทั้งนี้ก็เพราะเหตุว่าความรู้นี่เมื่อมันยังไม่ยิ่งแล้วมันจะไม่ละทุกสิ่งทุกอย่างมันจะละให้เด็ดขาดไม่ได้เลยดังนั้นเราจึงต้องอบรมปัญญานี้ให้ยิ่งขึ้นไปโดยลำดับปัญญาในทางธรรมนี่อบรมให้ยิ่งก็โดยการมาพิจารณาธาตุสี่ขันธ์ห้านี่แหละให้มากกว่าการพิจารณาสิ่งอื่นปัญญาในทางธรรมมันถึงจะเกิดขึ้นถ้าเราพิจารณานอกจากธาตุสี่ขันธ์ห้าอันรวมเรียกว่าร่างกายนี่ออกไปแล้วนั้นมันไม่เป็นทางหลุดพ้นได้ถึงจะเบื่อหน่ายเนี่ยมันก็หลุดพ้นไปไม่ได้เช่นอย่างไปเห็นคนตายส่งกลิ่นเหม็นอย่างนี้มันก็เบื่อจริงเนี่ยในเวลาเห็นอย่างนั้นมันเบื่อคันเมื่อไปแล้วมันลืมเสียมันก็กลับยินดีอีกแล้วมันเป็นอย่างนั้นไอ้ส่วนร่างกายที่ตนอาศัยอยู่เนี่ยมันอยู่ใกล้ชิดกับดวงจิตนี้เสมออยู่การที่เราสำรวมจิตให้เพ่งพินิจอยู่บ่อยๆอย่างนี้นะมันก็ย่อมรู้เห็นความไม่เที่ยงความโสโครกสกปรกความไม่สวยไม่งามของร่างกายอันนี้อยู่เสมอนี่แหละมันจึงเป็นเหตุให้เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมาเราไม่เปิดช่องให้มันหลงรักหลงใคร่ไปตามความนิยมสมมุติของโลกดังกล่าวมานั้นสำคัญอันนี้นะให้พากันเข้าใจไว้มีสติคอยควบคุมจิตไว้ไม่ให้มันหลงไหลไปตามสมมุติบัญญัติของโลกดังกล่าวมานั่นนะให้มันมาเพ่งดูแต่ความจริงของร่างกายอันนี้อยู่เสมออย่างนี้นะนี่แหละเป็นข้อสำคัญน่ะอันบุคคลที่ไม่มีความเพียรเพ่งพินิจให้ติดต่อกันอย่างที่ว่ามานี่มันจึงไม่สามารถที่จะละกิเลสเหล่านี้ให้ขาดไปเด็ดออกไปได้ละได้กันละได้ด้วยอำนาจแห่งสมาธิไปได้ชั่วคราวเพราะสมาธิในการทำใจสงบลงไปแล้วกิเลสเหล่านี้มันก็สงบลงจริงอยู่แต่ว่ามันไม่ขาดเรื่องมันนะมันอาศัยสมาธิไปทับไว้ท่านอุปมาไว้ในหนังสือวิสุทธิมรรคนั่นว่า
สมาธินี้อุปมาเหมือนอย่างบุคคลเอาหินศิลาไปทับหญ้าแพทย์ไว้ตรงที่หินมันทับอยู่นั่นน่ะหญ้าแพทย์เกิดไม่ได้เลยอันนี้พอยกหินศิลาก้อนนั้นออกไปจากที่นั้นแล้วหญ้าแพทย์มันจะงอกขึ้นมาที่เดิมนั่นอีกได้เลยอันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละเมื่อทำใจสงบลงไปทับกับกิเลสไว้กิเลสนั่นก็มันกำเริบขึ้นมายังไม่ได้ในเวลานั้นนะก็ดูเหมือนว่าไม่มีกิเลสอยู่ในใจในขณะนั้นนะขั้นพอจิตถอนจากสมาธิออกมาแล้วอย่างนี้กิเลสที่มันนอนเนื่องอยู่นั้นมันก็ลุกขึ้นมาอีกเมื่อมันได้อารมณ์ภายนอกเป็นเพื่อนแล้วอันนี้มันก็กำเริบขึ้นมาอีกทำใจให้หวั่นไหวไปหลงไปเหมือนเดิมนั่นอีกแล้วแต่ถ้าหากว่าผู้ที่มีสติมีความชำนาญในทางปัญญาอย่างนี้พอจิตถอนจากสมาธิออกมามันมีอารมณ์กิเลสอันใดมันโผล่ขึ้นมาแล้วกำหนดเพ่งพิจารณาอารมณ์อันนั้นไม่ส่งเสริมให้จิตปรุงแต่งอารมณ์อันนั้นให้ยืดยาวออกไปอีกกำหนดพิจารณาลงไปให้มันเห็นเป็นไตรลักษณ์ไปเหมือนเดิมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะหนีจากไตรลักษณ์นี่ไปไม่ได้เลยมันมีเกิดขึ้นแล้วก็แปรปรวนแตกดับไปเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนี่มันเป็นอย่างนั้น มันไม่นอกเหนือไปจากนี้หรอกสภาวะธาตุทั้งหลายสภาวะสังขารทั้งหลายที่เกิดขึ้นในโลกสันนิวาตอันนี้แต่ส่วนมากคนไม่มีความเพียรไม่เพียงพอปล่อยให้ความเกียจคร้านความประมาทความเพลิดเพลินเข้าครอบงำจิตใจจึงได้เพลินไปในอารมณ์ภายนอกนู่นบัดนี้อันเมื่อน้อมสติเข้ามาจะมาเพ่งกรรมฐานภายในเกิดหดหู่ขึ้นมาแล้วใจเพราะว่ามันไปชื่นชมยินดีกับอารมณ์ภายนอกนู่นมากต่อมากแล้วมันไปชื่นชมยินดีกับสมมุติว่าสวยว่างามอันนั้นแหละมันเป็นเหตุให้เกิดความเหนื่อยหน่ายในการที่จะเจริญพระกรรมฐานตามที่พระบรมศาสดาจารย์ทรงแสดงไว้ให้เข้าใจดังนั้นแหละบุคคลผู้ใดเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะไม่ประมาทสำรวมระวังจิตใจเสมอไปในอิริยาบถทั้งสี่ยืนเดินนั่งนอนก็มีสติสัมปชัญญะรู้จิตใจประคองจิตของตนที่มันเป็นปกติอยู่แล้วนั่นนะให้เป็นปกติรู้ปกติเห็นอยู่อย่างนั้นเสมอไปรู้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาแล้วก็แปรปรวนแตกดับไปจะเป็นสิ่งที่น่ารักน่าเกลียดอะไรต่ออะไรก็ตามในโลกอันนี้นะมันมีสภาวะเหมือนกันหมดเลยนี่นะมีสติสัมปชัญญะประคองความรู้สึกอันนี้ให้เห็นเป็นปกติเรื่อยไปนี่แหละจะทำอินทรีย์ให้แก่กล้าขึ้นได้ระวังอย่าให้จิตมันหลงสมมุติหลงบัญญัติไปหลงว่าอันนั้นสวยอันนี้งามอันนี้ขี้ร้ายน่าเกลียดอะไรอย่างนี้อย่าให้มันหลงวิตกไปต้องเพ่งเห็นความเกิดความดับของร่างกายสังขารนี่ด้วยแล้วของนอกร่างกายสังขารนี่ออกไป
มันก็มีเกิดมีแปรปรวนมีแตกมีดับอยู่อย่างนั้นร่างกายอันนี้มันค่อยแปรปรวนไปมันค่อยทรุดโทรมไปทีละน้อยละน้อยอันนี้แหละมันทำให้คนหลงนั่นน่ะมันไม่แปรปรวนปุ๊บปั๊บไปทันทีเลยเกิดมาแล้วยังเจริญขึ้นไปก่อนรูปร่างกายอันนี้แต่ทีแรกก็เป็นเด็กเป็นเล็กตัวน้อยๆนานเข้าก็ได้รับการบำรุงด้วยปัจจัยสี่อย่างว่านะโรคนี้มันก็ค่อยใหญ่ขึ้นค่อยเจริญขึ้นไป อย่างนี้แหละแล้วทำให้คนเรานั้นหลงแล้วบัดนี้เมื่อเจริญขึ้นเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาไอ้ร่างกายนี่ก็เปล่งปลั่งเลือดฝาดก็วิ่งพล่านไปทั่วร่างกายทั่วผิวหนังอันนี้ทำให้เกิดผิวหนังอันนี้ผุดผ่องขึ้นมามีน้ำมีนวลขึ้นมามองเห็นแล้วรู้สึกว่าแหมสวยงามจริงอย่างนี้นะแท้ที่จริงแล้วถ้าเพ่งดูด้วยวิปัสสนาญาณแล้วอย่างนี้มันไม่ใช่อื่นใดก็ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมแล้วก็มีอุปทายรูปละเอียดอาศัยอยู่อย่างว่าสีขาวสีเหลืองสีดำสีแดงสีกุหลาบอะไรหมดนี้นะมันปรากฏอยู่ในรูปกายอันนี้นะนั่นแหละแล้วก็เสียงอย่างนี้เสียงนี่ก็ดังออกมาจากรูปนี้เองนะไปอย่างนั้นกรรมมันตกแต่งให้กลิ่นอย่างนี้นะก็อาศัยออกมาจากธาตุสี่ดินน้ำไฟลมประชุมกันอยู่นี่เท่านั้นเองนะรสที่ปรากฏอยู่ที่ลิ้นรับอาหารเข้าไปแล้วก็เกิดรสหวานรสเค็มรสเปรี้ยวรสพอดีอะไรอย่างนี้รสมันอย่างนี้นะมันก็เป็นรูปชนิดหนึ่งนะรสนี่ก็ดีอาศัยอยู่ที่ลิ้นนี่แต่มันเป็นรูปละเอียดไม่ปรากฏด้วยตารู้ด้วยวิญญาณรู้ด้วยจิตนั่นว่ารสนี้อร่อยดีอย่างนี้รสนี้ไม่อร่อยอย่างนี้นะรู้ด้วยจิตนู่นคนมันหลงหลงรูปละเอียดด้วยวะนี่ท่านเรียกว่าอุปทายรูปดังนั้นการเจริญวิปัสสนาเราต้องพิจารณารูปหยาบแล้วก็พิจารณาถึงรูปละเอียดเข้าไปอย่างนี้ให้มันแจ่มแจ้งมันจึงไม่หลงสีสันวรรณะอย่างนี้นะทำให้คนหลงจริงๆนะดังนั้นเราต้องพิจารณาให้มันชัดเจนนะจึงอย่าขอย้ำแล้วย้ำเล่าล่ะไอ้สีเหลืองสีขาวสีแดงอะไรมันก็ธาตุน้ำคือโลหิตขาวโลหิตเหลืองโลหิตแดงมันซึมซาบไปในร่างกายนี่นะมันทำให้เกิดผิวพรรณผุดผ่องขึ้นมาในผิวหนังอันนี้นั่นแหละเลือดมันวิ่งผ่านอยู่ภายในหนังอันนั้นนั่นแหละก็เท่านั้นแหละแล้วพอเห็นเขาแล้วแหมตื่นตาตื่นใจขึ้นมาเลยคนเรานี่นะถ้ารูปกายอันใดมันชำรุดทรุดโทรมแล้วเลือดมันจางบอกมันเกิดซูบซีดขึ้นมาอย่างนี้เรามองเห็นแล้วไม่รักแล้วเมินหน้าหนีซ้ำไปเลยไม่อยากดูเมื่อเห็นรูปกายของใครมันซูบซีดลงไปอย่างนั้นแล้วไม่ปรารถนาหรอกนี่มันหลงมันเป็นอย่างนี้แหละจิตมันหลงความจริงของสภาวะธาตุเหล่านี้นะไอ้รูปเปล่งปลั่งทั้งหลายเหล่านั้นมีน้ำมีนวลต่างๆนั้นไม่ใช่เป็นของเที่ยงยั่งยืนอะไรนานไปมันก็ชำรุดทรุดโทรมไปก็สูบซีด
อย่างว่านั่นแหละแล้วก็ใครเห็นเขาแล้วก็ไม่ต้องการปรารถนาแล้วอย่างคนแก่คนชราลงไปอย่างนี้นะมองดูแล้วไม่มีส่วนไหนที่น่ายินดีพอใจเลยแต่เมื่อยังหนุ่มยังสาวนี่แหมมองดูแล้วน่ารักน่ายินดีจริงๆนะปลื้มใจถ้าเห็นรูปสวยๆอย่างนั้นเข้ามาแล้วไอ้อย่างนี้แหละจิตดวงนี้มันหลงสภาวะธาตุทั้งหลายดังกล่าวมานี่มานับชาติไม่ถ้วนแล้วให้สอนใจตัวเองเข้าไปไม่ใช่ว่ามันมาพึ่งมาพบมาเห็นมาหลงแต่ในชาตินี้เท่านั้นหาไม่ได้แต่ชาติหลังๆคืนไปโน้นแม่ไปเกิดเป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉานมันก็ยังหลงรูปของสัตว์เดรัจฉานเหมือนกันนั่นแหละไม่ใช่แต่เป็นมนุษย์จะมาหลงกันเท่านั้นดังนั้นน่ะผู้ใดไม่ประมาทมีความเพียรเพ่งพินิจอยู่ไม่เห็นแก่หลับไม่เห็นแก่นอนก็สามารถที่จะรู้แจ้งในรูปกายอันนี้ได้หรือสามารถรู้แจ้งทั้งรูปทั้งนามธรรมดังกล่าวมานี่ได้เมื่อรู้แจ้งแล้วมันก็เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายอย่างว่านี่นะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่ายจริงๆนี่แต่เมื่อใจมันยังหลงอยู่มันถ้าใครเห็นว่าน่ารักน่าพอใจไอ้ความรักกับความชังมันเป็นคู่กันอย่างนั้นแหละพอรูปนี้ชำรุดลงแล้วก็เกลียดนี่พอรูปนี้มันเปล่งปลั่งขึ้นมามันก็เกิดรักขึ้นมามันจะเอาแน่นอนอะไรได้เรื่องของกิเลสมันเป็นอย่างนี้แหละพลิกไปพลิกมาอยู่อย่างนั้นนะดังนั้นการที่บุคคลมาฝึกจิตใจในให้เข้าถึงความสงบลงได้ห้ามจิตตัวเองได้เหมือนอย่างสารถีผู้ขับรถขับเรือขับล้อเกวียนต่างๆพวกนี้เมื่อขับไปรู้ว่ามันจะมีอันตรายก็ห้ามรถห้ามเรือเหล่านั้นให้หยุดลงได้อย่างนี้แหละไม่ให้มันฝ่าอันตรายต่างๆเหล่านั้นไปถ้าสารถีใดไม่ฝึกให้ชำนิชำนาญในการขับรถขับเรืออย่างนี้นะก็มักจะพารถเรือนั้นไปล่มไปจมลงไปเสียหายยับเยินทั้งตลอดถึงชีวิตของคนผู้อาศัยนี่เพราะฉะนั้นน่ะการที่ดวงจิตนี่มันจะได้เสวยทุกข์อยู่ในสงสารอันนี้ประสบกับความทุกข์ความยากความลำบากก็เพราะไม่ได้ฝึกตนนี่เองเนี่ยโดยกล่าวโดยสรุปใจความแล้วนะเพราะไม่ได้ฝึกกายไม่ได้ฝึกวาจาไม่ได้ฝึกใจนี่ให้ดีให้งามไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี่เองแหละเหตุที่จะต้องได้หวั่นไหวจะต้องเป็นทุกข์เป็นโศกไปในโลกสงสารอันนี้ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นเหตุที่จะให้ได้เบียดเบียนกันเป็นเวรต่อกันและกันไปในสงสารนี่ก็เพราะไม่ได้ฝึกจิตใจนี่ให้มีเมตตาธรรมกรุณาธรรมบังเกิดขึ้นนี่มันขาดคุณธรรมอันนี้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนะมันถึงได้เบียดเบียนกันถ้าได้บำเพ็ญคุณธรรมเหล่านี้ให้เกิดมีขึ้นในใจจนเกิดเป็นอริยมรรคอริยผลขึ้นมาจริงๆอย่างนี้นะมันไม่เบียดเบียนใครแล้วดูแต่พระอริยบุคคลทั้งหลายนั่นนะท่านเพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรมเหล่านี้ถ้าไม่เบียดเบียนใครเลยปรากฏว่าครั้งพุทธเจ้านะพระสงฆ์สามเณรอยู่ด้วยกันเป็นหมื่นเป็น20,000อย่างนี้ท่านก็อยู่ได้ต่างคนต่าง
รู้ธรรมของจริงอยู่ในใจแล้วอย่างนี้มีคุณธรรมอย่างว่านั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ในใจแล้วอย่างนี้นะมันไม่มีการเบียดเบียนใครเลยเพราะมันไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลที่จะให้เบียดเบียนมองดูรูปใดก็เป็นแต่ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมมองดูรูปใดก็มีแต่เกิดแล้วแปรปรวนแตกดับไปอยู่อย่างนั้นว่าจะเอารูปที่ไหนแล้วมาให้เกลียดชังมาให้เบียดเบียนอยู่นั่นเพราะเมื่อมันเห็นสภาวะรูปทั้งหลายมันมีแตกมีดับอยู่นั่นแล้วก็ไม่ทราบว่าจะไปเบียดเบียนมันทำไมนี่เวลามันยังไม่แตกไม่ทำลายมันก็แปรผันไปอยู่แล้วรูปกายของคนก็ดีของสัตว์ก็ดีของสรรพสิ่งทั้งปวงหมดนี้เราต้องพิจารณาด้วยปัญญาให้มันเห็นชัดลงไปอย่างนี้เสมออย่าไปพิจารณาครั้งเดียวแล้วนึกว่าตนเห็นแล้วก็แล้วไปเลยไม่ได้เอาใจจดจ่อไม่ได้เพ่งพินิจต่อเนื่องกันไปอย่างนี้มันจะเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นไม่ได้เลยให้พากันเข้าใจจิตใจอันนี้มันจะหลุดพ้นไปได้ด้วยการพิจารณาของเก่านี่แหละมันหลงมันก็หลงของเก่ามันไม่ใช่ของใหม่นะถึงว่ามันเกิดใหม่อย่างนี้มันก็อาศัยธาตุของเก่านั่นแหละให้เกิดขึ้นคนก็ดีสัตว์ก็ดีต้นไม้ใบหญ้าก็ดีอาศัยธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมของเก่านี่หลงของเก่าทั้งนั้นแหละเพราะนั้นจึงว่าต้องพิจารณาบ่อยๆเอาจนว่ามันหายหลงหายเมานั่นหายจริงๆตาเห็นรูปเวลาไหนก็เห็นว่ารูปนั้นมันก็เป็นธรรมดาของรูปนั้นเป็นอย่างนั้นประกอบก็ด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลมอย่างนั้นมันมีเกิดแล้วมีดับไปอย่างนั้นเห็นอยู่นั้นตลอดเวลานี่นะเมื่ออย่างนี้แล้วมันก็สิ้นสงสัยแล้วมันจะไปหลงรักหลงชังไม่มีนั่นแต่นี่มันไม่เป็นอย่างนั้นบุคคลผู้ที่เจริญไม่เจริญให้มากไม่ทำให้มากนะเวลามันเจริญให้มากอยู่นั้นมันก็ไม่หลงแล้วพอเวลามันเผลอเข้าไปไม่ได้เจริญกรรมฐานอย่างว่านี่เดี๋ยวมันก็ไปเห็นรูปเสียงเหล่านั้นสวยงามเหมือนเดิมอีกแล้วนี่แหละมันเป็นอยู่อย่างนั้นเรื่องมันนะแล้วจึงว่าสรุปใจความลงแล้วจึงว่ามันบกพร่องอยู่ที่การกระทำให้มากเจริญให้มากเมื่อทำให้มากเจริญให้มากก็จะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความรู้จริงเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อคลายความกำหนัดยินดีเพื่อวิมุตติคือความหลุดพ้นเพื่อพระนิพพานอันเป็นที่ดับทุกข์ภายในวัฏสงสารดังแสดงมาให้เชื่อมั่นในการไหว้พระนั่งสมาธิภาวนานี้ว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ไพศาลแม้ว่าตนยังไม่สามารถทำอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปโดยประการทั้งปวงได้ก็เป็นอุปนิสัยปัจจัยอย่างแรงกล้าติดตามไปเมื่อเกิดในชาติต่อไปจนดลบันดาลให้เป็นผู้ยินดีในบุญโอวาทธรรมหลวงปู่เหรียญวรลาโภขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ